เคยคิดไหมว่าในโลกดิจิตอลที่เต็มไปด้วย AI และบอทเราจะพิสูจน์ตัวเองได้อย่างไรว่าเราเป็นมนุษย์จริงๆวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับโปรเจกต์ใหม่ที่อาจเปลี่ยนโลกได้ที่มีชื่อว่า Billion Network ไม่ต้องสแกนม่านตาไม่ต้องใช้ใบหน้าใช้แค่มือถือกับบัตรประชาชนเท่านั้นก็ได้แล้วนี่คือคู่แข่ง Worldcoin ตัวจริงสวัสดีครับกิ๊กก๊อกเลชแนลแรงเรียนรู้รายได้ออนไลน์สำหรับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่กับ Billion Network เป็น AirDrop ตัวใหม่ที่เพิ่งเริ่มโครงการเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปีนี้นี่เองแล้วก็มีผู้ดาวน์โหลดเข้ามาทำ AirDrop ประมาณล้านกว่าคนทั่วโลกและในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมทาง Billion Network ก็ไประดมทุนซึ่งก็มีผู้ที่เข้ามาสนใจบริษัทห้างร้านต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มเครือข่ายของ Polygon Chain หรือว่า Matic Chain รวมไปถึง Coinbase การระดมทุนครั้งนี้ได้เงินมา$30 ล้านหรือประมาณ 1,000 ล้านบาทนั่นเองซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับตอนนี้ Billion Network ก็มีเงินทุนเข้ามาขยายโครงการไปสู่ฝันเพื่อเป้าหมายให้เกิดขึ้นจริงในโลกปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าการพัฒนา AI มันค่อนข้างจะรุดหน้าแล้วก็สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างแล้วก็เข้ามามีบทบาททำแทนมนุษย์ได้ดีกว่าเสียด้วยซ้ำเนาะทีนี้ระบบเครือข่ายต่างๆที่เป็นในส่วนของโลกดิจิตอลก็มีความกังวลว่าเราจะจัดการยังไงถ้า AI มันเก่งอย่างนี้แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ายูเซอร์นี้เป็นมนุษย์จริงๆยูเซอร์นี้เป็นบอทฉะนั้นก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะทำให้ ID นี้ยูเซอร์นี้ยืนยันพิสูจน์ความเป็นมนุษย์จริงๆเพื่อในอนาคตจะได้ลดช่องว่างของการฉ้อโกงหลอกลวงโดยการใช้บอทเนาะฉะนั้น Billion Network ก็จึงถือกำเนิดขึ้นลักษณะหรือว่าแนวคิดตัวนี้จะคล้ายๆกับ Worldcoin แต่ซึ่ง Worldcoin เขาจะมีอุปกรณ์ที่เป็นออกเอาไว้สแกนม่านตาใบหน้าก็จะมีต้นทุนในการยืนยันตัวตนค่อนข้างจะสูงกว่าใช้ทั้งอุปกรณ์ใช้ทั้งสถานที่ให้บุคคลเข้าถึงตอนนี้เราก็จะเห็นว่าWorldcoinก็ยังไม่สามารถกระจายเข้าไปยืนยันตัวตนได้ทุกๆพื้นที่ในประเทศไทยแต่ในส่วนของ Billion Network ไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะว่าการขยายตัวของการยืนยันตัวตนของมนุษย์ก็จะถูกจำกัดสิทธิ์เฉพาะกลุ่มบางพื้นที่เท่านั้นฉะนั้น Billion Network ก็เลยใช้เทคโนโลยี Zero Knowledge Proof เพื่อเข้าถึงการยืนยันพิสูจน์ความเป็นมนุษย์ด้วยเพียงพาสปอร์ตบัตรประชาชนหลักฐานอะไรก็ได้ที่ทางราชการของประเทศนั้นออกให้แต่ระบบบัตรนั้นจะต้องเป็น NFC ก็คือเป็นชิป NFC ชิป NFC ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในบัตรประชาชนจะเป็นแผ่นทองเหลืองตรงนั้นแหละที่เราเอาไปแตะกับเครื่องอ่านมันก็จะอ่านค่าข้อมูลต่างๆที่อยู่ในบัตรนั้นทั้งหมดแล้วก็พิสูจน์ว่าบัตรนี้เป็นของใครแต่ในส่วนของ Billion Network เขาจะใช้ตัว Zero Knowledge Proof เขาจะใช้เครื่องอ่านข้อมูลนี้แล้วก็ดึงข้อมูลที่พิสูจน์การยืนยันตัวตนด้วยความเป็นมนุษย์ไปแล้วก็เอาไปแปลงเป็นโค้ดดิจิตอลที่รันอยู่บนบล็อกเชนฉะนั้นเวลาเพื่อนๆถ่ายพาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนใบขับขี่ทางระบบเขาจะไม่เก็บรูปถ่ายของบัตรประชาชนไว้เขาจะเอาเฉพาะข้อมูลที่ยืนยันเอกลักษณ์1 ID ต่อ1 Wallet เท่านั้นซึ่งมันสามารถพิสูจน์ได้ว่านี่คือกระเป๋าของมนุษย์จริงๆถ้าเราเปรียบเทียบระหว่าง Worldcoin กับ Billion Network ก็จะมีข้อได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าทาง Billion Network เขาสามารถขยายจำนวนผู้ใช้ออกไปแบบไม่มีขีดจำกัดเพียงแค่คุณมีพาสปอร์ต
บัตรประชาชนใบขับขี่แล้วก็โทรศัพท์มือถือก็ได้แล้วในอนาคตคนที่ใช้เครือข่ายของ Billion Network ก็จะมีมากกว่าทาง Worldcoin อย่างแน่นอนลิงก์สมัครอยู่ที่ใต้คลิปโอคลิปนี้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์ก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาการลงทะเบียนสำหรับ AirDrop นี้เราก็จะใช้ ID ที่ล็อกอินผ่าน Google หรือว่า Apple ก็ได้เนาะในส่วนของผมนะครับก็จะใช้เป็น Google ผมก็จะกดไปที่ Google นะครับแล้วเพื่อนๆก็ติ๊กถูกตรงนี้นะแล้วก็กด I agree เลยเรียบร้อยนะในส่วนของตรงนี้ก็คือเราสมัครแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วทีนี้เราสามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ถ้าเพื่อนๆต้องการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะครับก็จะมีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะให้เพื่อนกดที่ตรงนี้เลยแต่สำหรับผมนะครับผมก็จะใช้เป็นแอปพลิเคชันก็โหลดผ่าน Android นั่นเองเนาะแล้วเราก็ทำการติดตั้งเสร็จก็ทำการเปิดแอปเลยนะพอเราเข้ามาอยู่ในแอปแล้วนะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆเข้ามาใหม่นะครับก็จะอยู่ที่เลเวล1นะการที่เราจะอัพจากเลเวล1เป็นเลเวล2เลเวล3เลเวล4เลเวล5เลเวล6ซึ่งตอนนี้สูงสุดก็เป็นเลเวล6เนาะเราจะต้องเข้ามาเก็บตัว power มันก็จะมีงานอยู่ในนี้แหละตอนนั้นเพื่อนสมัครเข้ามาใหม่นะครับก็จะได้อยู่ที่200 power ใช่ไหมแล้วเราก็มาดูงานต่างๆนะตัวแรกนะครับเพื่อนๆก็เอาลิงก์นี้นะไปแชร์เพื่อนนะครับถ้าหากมีเพื่อนๆเข้ามากดผ่านลิงก์ของเพื่อนๆนะครับก็จะได้200 power แล้วเพื่อนเราก็จะได้200 power เท่ากันเนาะแล้วก็เลื่อนลงมานะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในการที่เราเชื่อมต่อกับ Discord ซึ่งใน Discord ของระบบเขาก็จะมีโค้ดโปรโมชั่นที่เขาแจกในชุมชน Discord ของ Billion Network นั่นเองเนาะเพื่อนๆก็กดเข้าไปเชื่อมต่อได้เลยพอได้โค้ดมาเราก็เอาโค้ดมาใส่ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้ครับก็เป็น Reward ในอนาคตเนาะตอนนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับก็เขียนว่า coming soon อยู่นะครับในแต่ละวันนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คอินวันละ1ครั้งก็จะได้ทั้งหมด25 power นั่นเองเนาะแล้วในส่วนของตรงนี้จะเป็นในส่วนของการที่เราเข้าไปยืนยันความเป็นมนุษย์เนาะซึ่งจะมี2ส่วนถ้าเพื่อนๆทำตรงนี้จะได้600 power นะถ้าเพื่อนๆทำตรงนี้จะได้ 2,000 power ซึ่งผมกดเข้าไปทำแล้วนะครับมันยังทำไม่ได้เนาะเพราะว่ามันยังเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่อยู่รูปแบบอาจจะยังไม่รองรับเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะแล้วก็กด start now แต่กดเข้ามาแล้วมันก็เป็นแบบนี้เนาะก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับก็รอก่อนถ้าเพื่อนๆทำได้นะครับก็คอมเมนต์บอกด้วยนะว่ามันทำได้แต่ของผมทำไม่ได้เนาะแล้วก็กดออกนะครับไปดูอีกตัวหนึ่งเนาะทีนี้เรามาดูตัว 2,000 power นะก็กดเข้าไปแล้วกด continue เลยเลือกเป็นประเทศไทยแลนด์นะแล้วกด continue แล้วก็กด open camera scan เลยพอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับตอนนี้คือเขารับสแกนเฉพาะพาสปอร์ตเนาะในส่วนของบัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่นะครับเขายังไม่เปิดรับเนาะแต่ถ้าหากใครมีพาสปอร์ตนะครับก็สามารถที่จะทำได้เลยนะในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมปิดออกไปก่อนเนาะเรามาดูในส่วนอื่นๆนะครับที่เพื่อนๆสามารถจะเก็บ power สะสมได้นะตรงนี้คือส่วนที่ผมทำไปเสร็จแล้วนะอันนี้คือการแนะนำเพื่อนครบ3คนนะครับก็จะได้เพิ่มมา600 power ตรงนี้ถ้าหากเพื่อนๆดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็จะได้มาอีก200 power เนาะแล้วก็ verify อีเมลได้อีก50 power แล้วก็อีเมล communication นะครับก็ได้อีก200 power เนาะถ้าเพื่อนๆเข้ามาใหม่นะก็ได้จำนวน power ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันแล้วทีนี้เพื่อนๆค่อยมาเก็บสะสมในส่วนต่างๆไปเรื่อยๆนะโดยเฉพาะสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเข้ามาทำทุกวันก็คือการเช็คอินตรงนี้นะครับในอนาคตก็อาจจะมีการเก็บ power เพิ่มขึ้นมาเป็นงานให้เราทำอยู่เรื่อยๆเนาะซึ่งตอนนี้ช่วงนี้เราก็เข้ามาเก็บ power ไปก่อนแต่ได้ยินข่าวมานะครับภายในควอเตอร์ที่4ก็คือภายในปีนี้แหละเพื่อนๆจะได้รับข่าวดีกันทุกๆคนเลยผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก่อนที่จะกันไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากกันเพื่อนกดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิป
การแนะนำการสร้างรายได้แบบนี้ออกมาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ